อีกเรื่องหนึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้ำมันดีเซลรัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะสรุปแนวทางราคาน้ำมันดีเซลซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาตรึงเอาไว้ไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรใช่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะจะเดินหน้าตรึงราคานี้ต่อไปจากมาตรการดูแลจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงและภาษีสรรพสามิตดีเซลหรือจะปล่อยให้ลอยตัวในระดับลอยตัวแบบที่ในระดับที่ไม่เกิน32 บาทต่อลิตรนะฮะเหมือนกับที่เคยทำมาในอดีตการตัดสินใจนี้นะครับเนื่องจากมาตรการดูแลราคาดีเซลของกระทรวงพลังงานที่เสนอครม.ที่ดูแลผ่านกลไกกองทุนน้ำมันรวม3 เดือนจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนี้ดังนั้นหากจะต่ออายุการดูแลก็ต้องเสนอครม.เนี่ยนะครับเพื่อให้พิจารณาเห็นชอบ31 มีนาคมนี้ก็วันอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์หน้าใช่เพราะว่าวันเสาร์นี้23-24ถูกต้องวันอาทิตย์หน้าเนี่ยหมดแล้วนะฮะหมายถึงว่าสิ้นสุดการตรึงดีเซลไม่เกิน30 บาทต่อลิตรก็ต้องพิจารณากันใหม่จะตรึงต่อนะว่าจะตรึงต่อไหมหรือจะไปให้ตรึงอยู่ที่ไม่เกิน32 บาทอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันตลอดนะฮะราคาน้ำมันดีเซลเป็นละลอกไปนี่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่เรื่องน้ำมันนะโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลเรื่องใหญ่เสมอฮะใช่นี่มันเกี่ยวกับภาคการขนส่งไงถูกต้องแต่ที่สุดแล้วมันก็มีข้อกระแนกกระแหนหรือว่าท้วงติงบ้างก็คือว่ารถยุโรปรถราคาแพงๆเดี๋ยวนี้เขาใช้ดีเซลตกลงแล้วเนี่ยพอคุณตรึงเนี่ยคุณช่วยภาคขนส่งคนจนแต่ที่สุดแล้วเนี่ยคนรวยก็ได้รับการช่วยเหลือไปด้วยใช่ไหมใช่รถราคาแพงๆรถยุโรประยะหลังเขาก็เป็นดีเซลใช้ดีเซลได้ใช้ดีเซลรถหรูคุณธีระก็ใช้ได้ใช่ไหมใช้ดีเซลได้ไหมรถคุณรถผมก็ใช้ดีเซลใช้ได้ไหมคันนู้นน่ะคันไหนมีคันเดียวคันนู้นคันนี้เหรอมีคันเดียวใช่ไหมเบนซ์อะไรที่ใช้ดีเซลอยู่นี้เขาก็มีใช้ดีเซลได้นะมีโพลของซุปเปอร์โพลท่านผู้ชมฮะเขาถามเรื่องของเงินในกระเป๋าของคนไทยเนี่ยคุณคิดว่าเข้าขั้นวิกฤตไหมก็ไปทำโพลง่ายๆแบบนี้เลยมาถามคุณธีระมาถามผมเนี่ยถามว่าคุณคิดว่าตอนเนี้ยคุณมีเงินในกระเป๋าเนี่ยอยู่ในขั้นไหนขั้นสบายใจขั้นใช้จ่ายได้สบายใจหรือว่าขั้นบอกไม่สบายใจหรือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่ในขั้นวิกฤตหรือเปล่านะครับก็สอบถามนะฮะปรากฏโดยสรุปนะครับคนไทยกว่าครึ่งบอกว่าเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับถ้าเขาไปสอบถามทำโพลนี้มาจากทุกสาขาอาชีพ1,000 กว่าตัวอย่างนะครับ50.5% ครับเกินครึ่งมานิดหนึ่ง50.5% เห็นไหมก็ประมาณว่าเท่าไหร่26 ล้านนะ26.9 ล้านบอกว่าวิกฤต 49.5 นะตัวเลขเนี่ยโอ้โหมันใกล้เคียงกันมากบอกว่าไม่วิกฤตโอ้สูสีเลยใช่สูสีเลยฮะแล้วถ้าเกิดถามตามภาคคนอีสานครับส่วนใหญ่ 77.9% ของคนอีสานนะครับบอกว่าเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตรองลงมาคือภาคใต้ครับ66% นะครับภาคกลาง 47%ภาคเหนือ 35% แล้วก็กรุงเทพ 30%กรุงเทพรวยอ่ะกรุงเทพ 30% บอกว่าวิกฤตที่เหลืออีก 70% บอกไม่วิกฤตแต่ที่แย่สุดถ้าดูตามโพลนะคนอีสานครับ 77.9 กรุงเทพกับอีสานนี่แทบจะสลับด้านกันเลยนะใช่สลับด้านกันเลยถูกต้องนะนี่ฮะนี่แล้วถ้าเกิดถามถ้าเกิดแยกเป็นอายุ16 ถึง 85 ปีนับตั้งแต่16 ปีขึ้นไปถึง85นะครับมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะประชากรบ้านเราที่มีอายุช่วงนี้มี53 ล้านคนใน53 ล้านคนเนี่ย27 ล้านคนตอบว่าวิกฤตอันนี้ถ้าแบ่งอายุนะอันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบนะนี่และท่านผู้ชมลองถามตัวเองฮะว่า
กระเป๋าเงินของท่านเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านที่ชมท็อปนิวส์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่น่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะเพราะว่าเป็นคนที่มีกำลังซื้อเป็นคนที่มีกำลังซื้อนะคนที่ดูท็อปนิวส่วนใหญ่นะเพราะว่าติดตามข่าวสารช่องเราอ่ะ เรามีอะไรเราก็แจ้งเตือนแล้วก็บอกใช่ไหมครับถึงขั้นที่ต้องระวังตัวแล้วนะระวังตัวนะเฮ้ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะต้องระวังตัวนะระวังถูกหลอกนะระวังเสียเงินด้านนี้นะใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ท่านผู้ชมครับเรื่องของเรือหลวงคงจะจำกันได้เรือหลวงชลบุรีที่ทำปืนลั่นใส่เรือหลวงคีรีรัตน์หลังจากที่เรือหลวงชลบุรีออกไปซ้อมรบเกิดปืนขัดข้องก็กลับเข้ามาจอดเพื่อเตรียมซ่อมไปจอดต่อท้ายเรือหลวงคีรีรัตน์แล้วอยู่ๆกระสุนปืนมันลั่นออกมาใส่ท้ายเรือหลวงคีรีรัตน์จนกระทั่งได้รับความเสียหายแต่ที่สำคัญมีกำลังพลของกองทัพเรือได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้เขามีการประชุมเรื่องนี้กันเพื่อสรุปผลนะฮะพลเรือเอกชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการก็ชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีกำลังพลที่อยู่บนเรือหลวงคีรีรัตน์ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด14นายนะใน14นายนี้9นายบาดเจ็บไม่มากออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะอีก5นายยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือแล้วในจำนวน5นายนี้นะมี3นายอาการดีขึ้นออกมาอยู่ในห้องพิเศษคนไข้ปกติทั้ง5นายที่บาดเจ็บสาหัสสามารถหายใจเองได้แล้วแต่ว่ายังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนี่นะส่วนเรื่องกองทัพเรือยังได้มีการบำรุงขวัญกำลังพลทั้งหมดแล้วก็เยียวยาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนี่นะฮะอีกเรื่องหนึ่งสาเหตุเรื่องของสาเหตุนั้นพลเรือตรีเฉลิมชัยสวนแก้วผู้บัญชาการกองทัพเรือตรวจอ่าวในฐานะต้นสังกัดของเรือหลวงชลบุรีนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีคำสั่งให้นาวาตรีธีรชัยเหล่าสิงห์ผบ.เรือหลวงชลบุรีไปปฏิบัติราชการที่กองบัญชาการกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะที่เป็นผู้การเรือแล้วก็สอบสวนนะฮะถ้าสอบสวนแล้วมีสิ่งไหนเพิ่มขึ้นมาก็จะมีการพิจารณาโทษตามมาด้วยพูดง่ายๆประเด็นนี้ก็คือย้ายผู้การกองเรือหลวงชลบุรีจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะมีคำสั่งย้ายแล้วนะฮะส่วนสาเหตุของการปืนลั่นเอาละก็เนื่องมาจากว่าเรือหลวงชลบุรีออกไปฝึกยิงอาวุธในทะเลเมื่อ13มีนาคมระหว่างการฝึกยิงนะปืนเกิดขัดข้อง2ครั้งครั้งที่1นัดที่15เกิดจากกระเดื่องยึดปืนไม่ปลดนะสามารถแก้ไขเรียบร้อยโอเคครั้งที่1ไม่มีปัญหาครั้งที่2นัดที่21เกิดจากลูกปืนด้านก็แก้ไขเรียบร้อยจนกระทั่งช่วงนัดที่37นะฮะปืนพร้อมทำการยิงบรรจุ5นัดเข้าไปอยู่ในตำแหน่งพร้อมจะยิงละแต่เนื่องจากสนามยิงไม่ปลอดภัยก็ล้มเลิกภารกิจแล้วก็กลับสู่ที่ตั้งฐานทัพเรือสาเหตุที่ปืนไม่ได้ขัดจากการยิงนะแต่เกิดจากการที่ไม่สามารถถอนลูกปืนออกจากวงบรรจุได้ทั้งหมดนี่นะฮะยืนยันว่าไม่ได้มีลูกปืนค้างอยู่ในรังเพลิงสามารถถอดออกมาได้เพียง2นัดที่เหลืออยู่ในระบบบรรจุช่วงบริเวณนิรภัยการยิงเกินขีดความสามารถของกองกำลังพลประจำเรือที่จะนำออกมาได้จึงประสานเจ้าหน้าที่กรมสรรพาวุธทหารเรือจนกระทั่งเกิดเหตุขัดข้องระหว่างการถอดลูกปืนตัวระบบของเครื่องนิรภัยนะตัวระเบิดของเครื่องนิรภัยรองเปล่าเกิดระบบขัดข้องเนื่องจากสภาพอายุการใช้งานนานถึง40ปีระหว่างปลดนิรภัยรองเปล่าด้วยมือปืนเกิดอาการกลับเข้าที่ด้านหน้าอย่างแรงระหว่างนั้นปืนปรับหันอยู่ในระดับ5องศาเป็นเหตุให้ลูกปืนเข้าไปอยู่ในรังเพลิงก่อนจะลั่น
ไปถูกเรือหลวงคีรีรัตน์นี่อันนี้คือสาเหตุ อธิบายเราก็อาจจะฟังเข้าใจยากหน่อยนะแต่มันเหมือนกับว่ากระสุนปืนไม่ได้อยู่ในรังเพลิงอ่ะคือไม่ได้ค้างลำกล้อง ไม่ได้ค้างลำกล้อง พูดตอนแรกใช่แต่มันเข้าสู่วงรอบเหมือนกับมันเข้าสู่วงรอบของการจะยิงแล้วแล้วระหว่างแก้ไขเนี่ยพอมันสู่ในวงรอบของการเตรียมพร้อมที่จะยิงเนี่ยเจ้าหน้าที่บนเรือเอาออกไม่ได้แล้วตอนนั้นไม่ยิงแล้วแต่มันเข้าไปแล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญนะฮะมาเอาออกให้ก็เลยเอาเรือมาจอดแต่ระหว่างที่เอาออกให้ด้วยมือเนี่ยกระสุนมันเกิดขัดข้องมันเข้าไปอยู่ในรังเพลิงเลยพรึบนะเข้าไปอยู่ในรังเพลิงพรึบแล้วก็มันก็เลยลั่นออกมาอธิบายง่ายๆแบบนี้นะฮะตอนนั้นที่เป็นข่าวเนี่ยเวลาสื่อนำเสนอหรือว่าพาดหัวกันก็แบบง่ายๆว่าปืนลั่นอย่างเงี้ยปืนลั่นแต่มันไม่ใช่ปืนลั่นแบบปืนพกมันเป็นปืนของเรือรบอ่ะใช่คนก็เลยแปลกใจว่าเดี๋ยวนี้แบบไอ้ปืนลั่นเนี่ยมันแบบโอ้โหมันก็อยู่ในเรือรบมันก็ปืนลั่นได้เหรอแล้วกระสุนค้างลำกล้องตอนนั้นก็นำเสนอไงใช่ไหมกระสุนค้างลำกล้องกระสุนค้างลำกล้องแล้วเกิดลั่นขนาดนี้เลยเหรอใช่แต่ว่าทางกองทัพเรือเนี่ยเขาชัดเจนนะก็ขอเวลา3 วันพอครบ3 วันปุ๊บแถลงชัดเจนเลยใช่ไหมใช่รู้ละเอียดเลยรู้สาเหตุเลยนี่แปลกเนอะนี่โหเรื่องใหญ่เลยฮะใช่เรื่องใหญ่เพราะมีคนบาดเจ็บนี่แหละใช่และมีคนบาดเจ็บยังอยู่ใน ICU 5 คนน่ะอันนี้เรื่องใหญ่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ